านบ้านกุ้งครับของละโนดไม่ได้มีแต่ไปกับโนดเบอร์ละโนดจังหวัดสงขลาครับมานี้ต้องได้กินกุ้งมีกุ้งเดี๋ยวพาจะเล่กุ้งอันนี้คือจุดเช็คอินจุดพักของสำหรับนักท่องเที่ยวโครงการโฮมสเตย์ของเรานะครับให้ลูกค้าหรือคนที่มาจะได้มาดูวิธีการเลี้ยงกุ้งเป็นบ้านกุ้งนะครับเป็นบ้านกุ้งเด็กเราสามารถชิมกุ้งกินกุ้งทำเมนูกุ้งสามารถซื้อกุ้งกลับบ้านได้เลยครับก็เชิญกับเชิญนี่จะอายุ30 วันกับการเจริญเติบโตที่ดีได้ผลผลิตสูงกุ้งก็ไม่มีปฏิบัติโรคกุ้งที่นี่ไม่มีสารเคมีเลยสามารถลูกค้าสามารถมาและชมและดูวิธีการสามารถเรียนรู้ได้เลยก็ต้องการก็มีถ้าไปนอนโฮมสเตย์ความดีเสร็จแล้วก็มาแวะกินกุ้งแวะชมการเลี้ยงกุ้งดูวิถีชีวิตแล้วก็มีที่ทุกอินห้องพักผ่อนเดี๋ยวทำจะพาไปดูนี่คือเป็นจุดพลังงานกำเนิดแหล่งพลังงานที่ใช้โซลาร์เซลล์เป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าดูดน้ำทะเลเข้ามาเลี้ยงกุ้งในบ่อไฟฟ้าชนิดครับสำหรับโครงการบ้านกุ้งเนี่ยเป็นโครงการของบริษัทไทยยูเนี่ยนร่วมกับคุณอาจารย์วิชัยนะครับอาจารย์ชัยนะครับอาจารย์ชัยป้ายได้เลยเราก็ต่อไปเนี่ยเราจะทำเป็นจุดเช็คอินของชุมชนคือได้เป็นที่เรียนรู้ของชุมชนด้วยอีกสาขาอีก